เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 27 ท่านด้วยกันส่วนผู้บาดเจ็บณเวลานี้เราทราบว่ามีทั้งหมด 63 ท่านด้วยกันสำหรับเจ้าของสถานบริการนี้นะครับทราบว่าได้รับบาดเจ็บและอยู่ห้อง ICU จากการที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยต้องเรียนว่าประตูทางเข้าจากด้านหน้าที่ติดถนนลาดพร้าวเนี่ยมีแค่2ประตูด้านหลังก็จะมีประตูอีก2ประตูคือประตูที่3เนี่ยเป็นประตูที่เชื่อมทางห้องน้ำหญิงและชายได้เราสังเกตได้ว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องน้ำแต่มีประตูอยู่แต่ไม่ได้ใช้ประตูออกเลยผมคิดว่ามีประตูแต่มีกรอน2กรอนมีลูกบิดล็อกไม่ล็อกก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งสามารถจะไปในข้อสันนิษฐานได้ว่าสามารถใช้ความระมัดระวังได้แต่หาได้ใช้ไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของประมาทได้กู้ภัยครับที่ลงพื้นที่ไปคุณมีนไปเจออะไรก่อนครับภาพแรกที่คุณเห็นคืออะไรก็ตอนได้รับแจ้งจัดทีมไปถึงใช่ไหมฮะคือแสงเพลิงหมดไปแล้วมันจะเหลือเพียงกลุ่มควันเพราะอย่างที่เวบอกว่ามันถูกไหม้ระเบิดออกไปหมดแล้วมันก็จะถูกไหม้เป็นหย่อมๆใช่ไหมฮะก็จัดทีมเข้าค้นหาผู้ที่ติดค้างก็เดินเข้าไปจนถึงห้องน้ำครับโอเคก็คือเดินจากด้านหน้าโทษนะผมขออนุญาตอีกทีนึงชี้เราเดินเข้าแต่นี่คือลาดพร้าวนี่คือประตูนี้เลยครับนี่คือด้านหน้าด้านเข้าใช่ครับทางเข้าก็คือเดินเข้าไปสุดทางแล้วก็ห้องน้ำชายหญิงจะอยู่ตรงนี้ในละแวกนี้ใช่ครับก็เข้าไปในห้องน้ำก็เจอผู้หมดสติผู้ประสบภัยครับประมาณ 4-5 รายอยู่แถวนี้ใช่ครับอยู่ตามห้องน้ำตรงชักโครกโถฉี่ผู้ชายอะไรครับก็คือจะอยู่ปนกันอยู่อย่างเงี้ยก็ได้ทำการช่วยเหลือลากออกมาครับก็ทำงานร่วมกับทีมสำนักป้องกันครับก็แบ่งทีมกันเคลื่อนย้ายไปทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพราะว่าตรงนี้ครับมันมีประตูที่มันถูกเปิดออกแล้วประตูที่ถูกเปิดออกแล้วด้านห้องข้างๆใช่ครับที่ท่านนายกไปป่ะฮะใช่ครับตรงที่ท่านนายกไปก็คือลงพื้นที่ตรงนี้ครับก็เลยลำเลียงออกทางด้านหลังด้วยเพื่อไม่ให้แออัดเกินไปแบ่งทีมกันเพราะครับแสดงว่าคุณมีนพอลงพื้นที่ไปเข้าไปครั้งแรกปุ๊บประตูมาเปิดแล้วเหรอเปิดแล้วครับแสดงว่าไม่มีการล็อกอะไรใช่ไหมไม่มีครับประตูเป็นลักษณะแบบไหนครับเป็นประตูห้องครับประตูลูกบิดธรรมดาเนี่ยนะครับแต่ว่าด้วยสีของประตูมันเป็นสีเดียวกับผนังของร้านมันก็ค่อนข้างกลมกลืนครับมองแทบไม่ออกเลยใช่ไหมใช่ครับว่ามีประตูอยู่ใช่ครับซึ่งมันเป็นประตูบานเดียวเท่านั้นบานเดียวครับที่ออกไปด้านนอกได้ใช่ครับแค่ตรงนี้เองแค่ตรงนี้ครับตรงข้ามห้องน้ำก็ถ้ามันมีป้ายอะไรบอกอะไรบ้างไม่มีป้ายอันนี้ไม่แน่ใจครับเพราะว่าด้วยกลุ่มควันปกคลุมหนาแน่นโอเคครับผมแต่เราเข้าไปเป็นทีมก็คือจากตรงนี้เดินไปเจอกลุ่มคนหมดสติตรงนี้แล้วก็ช่วยพากันออกมาทางนี้ใช่ครับแล้วก็ทำการ CPR ด้านนอกแบ่งทีมกัน CPR ทุกคนที่นำออกมาครับเพราะว่าผู้ประสบภัยทั้งห้องน้ำชายและห้องน้ำหญิงครับไม่มีบาดแผลของการถูกเบิร์นไฟมีแค่เพียงเขม่าที่ติดตามจมูกทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ประเมินว่าเขาน่าจะยังมีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็ทำการ CPR ก่อนครับนำออกมา CPR กันแล้วจากจุดทางเข้าตรงนี้มาถึงตรงนี้ระหว่างทางตรงนี้ไม่มีผู้คนเลยไม่มีร่างไม่มีอะไรเลยก็มีปะปายครับมันเป็นโต๊ะที่ถูกกระจัดกระจายครับมันล้มระเนระนาดอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างก็ช่วยกันเอาออกไปครับแต่กลุ่มที่เยอะที่สุดคือกลุ่มตรงนี้ห้องน้ำครับซึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่งแล้วเสื้อผ้าไม่ได้ไหม้ครับดูจากที่กล้องได้ครับเพราะว่ามีเรคคอร์ดไว้โอเคคุณบีครับไปถึงตอนไหนอะไรยังไงครับก็ไปถึงหลังกับคุณมีนครับแล้วก็ตามเข้าไปหลังไปช่วยเอาออกมาครับในห้องน้ำเหมือนกันครับก็คือจะกองอยู่ที่ห้องน้ำเยอะที่สุดใช่ครับห้องน้ำเยอะที่สุดครับแล้วก็ลำเลียงออกมาจากประตูด้านข้างตรงห้องน้ำเลยครับตรงนี้ใช่ครับก็ประตูเดียวใช่ครับประตูเดียวประตูใหญ่ไหมประตูเป็นประตูสี่เหลี่ยมประตูเป็นประตูบ้านปกติเลยครับกว้างประมาณเมตร20ได้มีอะไรกีดขวางอะไรตรงนี้ไหมไม่มีครับตรงนั้นใช่แต่ก็ไม่มีจากที่สังเกตนะครับไม่มีป้ายบอกว่าเป็นประตูครับจะเป็นพื้นสีดำหมดเลยครับพื้นสีเดียวกับผนังหมดเลยมันดูกลมกลืนไปหมดเลยใช่ครับกลมกลืนหมดเลยโอเคแล้วนอกจากตรงนี้เรามีจุดตรงไหนอีกไหมฮะในร้านตรงนี้บริเวณจอใช่เวทีป่ะนี่เวทีตรงนี้เวทีตรงไหนเนี่ยน่าจะแถวบาร์มันเป็นคือเข้ามามันจะเป็นสเต็ปตรงนี้ครับก็จะมีแบบบาร์หรืออะไรเงี้ยก็จะมีนอนหมดสติอยู่บริเวณนี้ด้วยครับใช่ก็แบ่งทีมกันทำการช่วยเหลือแล้วก็นำออกครับแล้วคนกลุ่มนี้คือลักษณะบาดเจ็บบาดแผลก็ไม่มีเบิร์นครับเป็นเขม่าอย่างเดียวเลยครับแสดงว่าจะสอดคล้องกับคุณ X ที่บอกว่าคนส่วนมากที่ถ้าเบิร์นจริงๆคือเบิร์นออกข้างนอกครับถูกไหมโทษทีนะฮะถูกครับป้ายสปอนเซอร์บางขอเนี่ยขอวางตรงนี้
ก็เท่ากับว่าคนที่เบิร์นจะเบิร์นอยู่แถวนี้ ครับ ก็คือเบิร์นจากไฟที่มันพุ่ง คือ ออก ค มา วามร้อนเนี่ยจะโซนอยู่ด้านหน้านะครับโซนด้านหน้าเวทีตรงเนี้ยแล้วก็มันถูกกินด้วยพลังงานที่เอาออกซิเจนเข้าไปทำการเผาไหม้พวกกลุ่มคาร์บอนนะครับแต่พอคนเนี่ยพยายามที่จะหนีออกไม่ว่าจะทางประตูแต่ประตูนู้นก็ออกเยอะนะ ตรงนี้ คราวนี้ประตูด้านหลังเนี่ยที่พยายามอยากจะออกเนี่ยก็เนื่องจากว่าสิ่งที่เขาคงอาจจะมีและอาจจะรู้ว่าอันนี้คือประตูนะครับนะทางออกเขาก็เลยไปกูกันที่นั่นแต่ควันเนี่ยพอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยในระยะควันที่มันเข้าไปถึงแล้วเนี่ยแล้วเขาก็ไม่อยากจะสวนทางกลับไปเขาพยายามที่จะออกจากประตูนั้นอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ในพฤติกรรมที่เราเห็นนะครับเพราะว่าคนเนี่ยที่เข้าไปในห้องน้ำก็ไม่ได้เข้าเหมือนกับเป็นพฤติกรรมที่เหมือนเข้าห้องน้ำปกติแล้วออกไม่ได้ ถ้าคนที่เข้าห้องน้ำอย่างเดียวคนเดียวเนี่ยเขาแสดงว่าเขาก็ต้องล็อกประตูไว้ แต่นี่ไม่ใช่อันนี้คือเปิดประตูหมดทุกห้อง แล้วก็พยายามที่จะเข้าไปอยู่นั้น2คนบ้าง คนเดียวบ้างนะครับ3คนบ้างไปนั่งกอดกันนะครับไอ้มุมของห้องน้ำอันนี้คือเป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับหลบหนีกับอีกอย่างหนึ่งที่เราสันนิษฐานว่าประตูทางออกตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามีคนกำลังออกเยอะ แล้วเขาพยายามที่จะเบี่ยงตัวเขาเองไม่ให้เกิดการแออัดก็เลยไปหลบในห้องน้ำนะครับไปหลบในห้องน้ำเพราะว่าเขากำลังเบียดกันอยู่ทางประตู อันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่แนวทางที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของการสูญเสียนะครับ โทษนะครับห้องน้ำมันมีพวกพัดลมระบายอากาศอะไรพวกนี้ไหมฮะตรง ก็มีปกติของมัน ใช่ครับ น เพราะว่าระบบไฟอะไรยังทำงานปกติครับเพอยังมีดาวไลท์ ใช่ ทางเดินอะไรยัง ตอนที่เราไปนี่ไฟยังติดอยู่เลย ใช่ครับจนจบเคสก็ไฟยังติดอยู่ครับเพราะว่าสังเกตจากกล้องได้ครับว่าจะมีตรงทางเดินไปห้องน้ำก็จะมีดาวไลท์อยู่ด้านล่าง ยาวจนถึงห้องน้ำเป็นสีม่วง เรายังไม่ทราบนะฮะว่าสาเหตุของการเกิดเหตุคือเกิดจากอะไร แต่มีคนพูดว่าคัทเอาท์มาจากคัทเอาท์เข้าใจว่าถ้าสมมติเกิดคัทเอาท์มันเกิดไหมใช่ไหมอย่างพวกบ้านเวลาบ้านเราปุ๊บคัทเอาท์มันเกิดมีปัญหาปุ๊บมันตัดหมดเลยถูกต้องไหมฮะแล้วนี่แสดงว่าไฟมันยังไม่ได้ถูกตัด ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งหลักเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะฮะที่ผมว่าหน่วยงานอันนี้ เนี่ยไฟก็ยังติดอยู่ ไฟป้ายโฆษณาไฟ อ่ะ ทางเดินก็ยังติดอยู่ อันนี้ ปกติ ทีมงานมีไหมมีนี่อันนี้คลิปคุณปะ ไม่ใช่ครับ นี่ไฟ ไฟ สีม่วง ใช่ ไฟสีม่วงคือไฟของ ไฟห้องน้ำที่เป็น ใช่ครับ ผู้ชายผู้หญิงอะไรก็ยังติดอยู่ปกติอ่ะก็แสดงว่าระบบไฟก็ยังทำงานปกติอ่ะ มันสงสัยนะว่าถ้าสมมติเกิดผมยังไม่ยืนยันนะว่ามันเกิดจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรหรืออะไรนะก็ทำให้สงสัยได้นะพี่เอ็กซ์จากกิจว่าถ้ามันเกิดจากตรงนั้นจริงอ่ะทำไมไฟมันยังติดอยู่ ก็ไม่แน่ใจอันนี้เรายังไม่สันนิษฐานว่าจะเป็นเบรกเกอร์หรือเปล่าตามข่าวที่ออกหลาย ๆ ที่นะครับ แต่ในมุมของตัวที่เป็นข้อมูลจากของนักดนตรีเขาก็บอกว่านะครับอยู่ตรงจุดที่มันมีนะครับการคอนโทรลไฟควบคุมไฟอยู่ แต่พฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นจากเชื้อเพลิงที่เป็นตัวฟองน้ำฟองน้ำกุเสียงเนี่ยยังไรพอโดนความร้อนเกิดขึ้นมันก็จะค่อยๆกินไปเร็ว แล้วก็ปล่อยควันเยอะมาก อันนั้นแหละเป็นพฤติกรรมที่ต้องบอกเลยว่ามีความเสี่ยงสูงนะครับสำหรับเชื้อเพลิงประเภทพวกนี้ แต่เรื่องต้นทางเนี่ยเราคงจะต้องไปพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งว่ามันใช่แน่หรือไม่ใช่นะครับจากที่มองดูมันก็ต้องเอาหลาย ๆ อย่างเข้ามาแวดล้อมพยานตรงนั้นก็ต้องเอามาประกอบกันทั้งหมดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเร็วก็คือเชื้อเพลิงที่มันติดไฟไวแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามีเสียงของท่านผบ.ตร.พูดถึงเหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะฟังกัน เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 27 ท่านด้วยกันนะครับขณะนี้ร่างผู้เสียชีวิตอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทั้งหมดนะครับส่วนผู้บาดเจ็บขณะนี้จากการประสานกับศูนย์เอราวัณครับณเวลานี้เราทราบว่ามีทั้งหมด 63 ท่านด้วยกันนะครับบางท่านก็ได้กลับบ้านแล้วสำหรับเจ้าของสถานบริการนี้นะครับทราบว่าได้รับบาดเจ็บและอยู่ห้อง ICU นะครับผมก็ให้มีการประสานกับทางแพทย์และพยาบาลว่าสามารถให้ปากคำได้หรือไม่ เบื้องต้นพอจะทราบสาเหตุไหมคะ ขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนครับแต่ว่าจากการที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้เนี่ยต้องเรียนว่าประตูทางเข้าจากด้านหน้าที่ติดถนนลาดพร้าวเนี่ยมีแค่2ประตูด้านหลังก็จะมีประตูอีก2ประตูคือประตูที่3เนี่ยเป็นประตูที่เชื่อมทางห้องน้ำหญิงและชายได้แต่ว่าทราบว่ามีโต๊ะวางสันนิษฐานว่าจำหน่ายทอฟฟี่อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับประตูเนี้ยเราสังเกตได้ว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องน้ำแต่มีประตูอยู่แต่ไม่ได้ใช้ประตูออกเลยผมคิดว่ามีประตูแต่มีกรอน2กรอนมีลูกบิดล็อกไม่ล็อกก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบซึ่งสามารถจะไปในข้อสันนิษฐานได้ว่าสามารถใช้ความระมัดระวังได้แต่หาได้ใช้ไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของประมาทได้นะครับแล้วพอเดินออกด้านหลังที่เป็นห้องครัวเนี่ย
เราก็พบว่ามือจับหายไป หมายถึงว่าอาจจะมีการทำลายหรือว่าลูกบิดที่เป็นบิดล็อกเนี่ยก็ไม่มีนะครับ และเป็นประตูบานเลื่อน ดังนั้นข้อสันนิษฐานที่เราตั้งไว้คือประมาทอย่างไรหรือไม่ ซึ่งอาคารนี้เนี่ยสร้างมา 53 ปีได้ประมาณนี้นะครับในช่วงระยะเวลาหลาย10 ปีมาเนี่ยมีการขายกิจการเป็นช่วงกี่ช่วง แต่ละช่วงทำอะไรต่อเติมอะไรหรือไม่จนมาถึงช่วงสุดท้ายที่เจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่ครับ นี่นะบอกเจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผบตรบอกเจ้าของได้รับบาดเจ็บอยู่นะฮะอยู่ห้อง ICU เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามนะฮะหลังจากที่รักษาเขาแล้วนะครับต้องมาถามว่าตกลงมันยังไงกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆมีกันพูดกันหนาหูบอกว่าประตูมีการล็อก2ชั้นอันนี้กู้ภัยยืนยันหน่อยนะฮะว่าตอนที่เราไปไม่ได้บอกว่ามันมีล็อกก่อนหน้านี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ตอนที่คุณไปคุณเห็นไหมว่ามันล็อก2ชั้นไอประตูทางเข้าทางออก คือตอนไปที่เคลื่อนย้ายครับคือประตูมันถูกเปิดแล้ว ก็สังเกตจากกล้องตำรวจเขาไปถึงก่อนที่เป็นบอดี้แคมของตำรวจที่ไปเรียกนักดับเพลิงครับก็คือประตูนั่นแหละครับมันถูกเปิดแล้วก็แสดงว่าประตูมันถูกเปิดไว้เรียบร้อยแล้วครับ แสดงว่าของเรารู้อย่างเดียวว่าไปถึงปุ๊บประตูไม่ได้ล็อกแล้ว ใช่ครับ ใช่ พี่บี ใช่ครับ เหมือนกัน ใช่ครับเหมือนกันครับ ทั้งสองฝั่งครับทั้งห้องครัวกับฝั่งห้องน้ำครับก็ถูกเปิดออกไว้หมดแล้ว ก็คือ2ฝั่งนี้ ใช่ครับสองฝั่งเลย ถูกไหม ถูกครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ใช่ครับ เปิดออกหมดแล้ว ใช่ ใช่ครับเปิดออกหมดแล้วครับ ตรงนี้คือเอาง่ายๆ ตอนที่เราไปถึงเนี่ยทุกอย่างมันเปิดออกหมดแล้ว ใช่ครับ ใช่ครับ สามารถเข้าออกได้ทั้งหมดเลย ใช่ครับ ตรงไหนที่คนออกมากที่สุดฮะ ก็น่าจะเป็นประตูด้านหน้าเนี่ยแหละครับ ตรงนี้ ใช่ครับ ที่มีไฟพุ่งออกมา ใช่ครับ ด้านนี้มีไฟพุ่งออกมาไหมครับ มีครับมีไฟพุ่ง ตอน อ ที่ อก มี มา ไฟโอเวอร์ใช่ครับมันออกพร้อมกันครับ ตรงนี้ไม่มีไฟพุ่งออกไปใช่ไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีมีแต่กลุ่มควันอย่างเดียวครับด้านหลัง โทษนะที่ท่านบอกว่ามันมีโต๊ะขายลูกอมอะมีไหมเห็นไหมเราพอจำได้ไหมครับ คือถ้าฝั่งเนี้ยไม่เห็นโต๊ะในการกีดขวางในการเคลื่อนย้ายของทีมนะฮะ โอเค สรุปแล้วคือเคลียร์แล้ว ใช่ครับ เราไปถึงเคลียร์แล้วสามารถที่จะช่วยคนออกไปได้ ใช่ครับ โดยที่ไม่ติด ไม่มี สิ่งกีดขวางใดๆ ใช่ครับ